โยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้อาตมาก็กลับมาเมืองไทยแล้วขาดไป2 อาทิตย์อาทิตย์วันที่คราวที่แล้วกลับมาถึงเมืองไทยวันที่10 กุมภาพันธ์เป็นวันอาทิตย์ส่วนวันที่11ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหมวันกุมภามาถึงวันจันทร์แต่ว่าถ้าเป็นวันจันทร์ที่10มาถึงเมืองไทยเนี่ยวันจันทร์ที่10ซึ่งก็ตรงกับอเมริกาอาทิตย์ที่9แต่ก็กลับมาถึงลงถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณเที่ยงบ่ายโมงกว่าจะกลับถึงวัดก็เลยไม่ได้มาสะดวกที่จะบรรยายอาทิตย์ต่อมาก็วันที่16 กุมภาพันธ์ก็วันที่17ตรงกับประเทศไทยวันจันทร์ที่17บ่ายโมงเขาก็ให้ไปทำเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของสภาก็เลยลืมไปเลย มาวันนี้ก็เพิ่งไปข้างนอกเพิ่งจะกลับมาโน้ตบุ๊กก็เพิ่งจะมาเสียบเพิ่งจะเสียบนะโน้ตบุ๊กเครื่องเนี้ยเพิ่งจะมาเสียบเพิ่งจะมาก็เลยต้องดาวน์โหลดใหม่ก็เลยจอมันก็เลยมุมกว้างก็ไม่ทราบมันอาจจะอัปเดตยังไงไม่ทราบนะก็เลยเป็นมุมกว้างแล้วก็ฉากหลังนี่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอาจารย์ชิดก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนฉากหลังเนี่ยก็ฉากหลังนี่ก็เป็นวัดท้ายร้อนแอจลิตที่เดิมมีศาลเรียกว่าวิหารเล็กที่หลวงปู่โตอยู่ตรงหน้าในโบสถ์เนี่ยก็มีต้นไม้อยู่ภาพนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะต้นไม้เนี่ยต้นไม้แล้วก็ที่หน้าโบสถ์แล้วก็ศาลาเล็กที่หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดอยู่ตรงเนี้ยไม่มีแล้วก็เป็นภาพเก่าในอดีตเราไปเห็นภาพเก่าในอดีตก็ยังระลึกถึงความหลังนะคนเราเวลามันผ่านไปนานๆแล้วก็ดูภาพตัวเองก็ดีภาพเมืองไทยเมื่อก่อนมันยังไม่ค่อยพัฒนาก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่เลยสมัยจะมาเป็นเด็กบ้านเดินไปโรงเรียนทางก็ยังเป็นทางลูกรังเวลาฝนตกลงมานี่ก็มีหล่มมีเลนเดินลุยโคลนเวลาหน้าแล้งก็ฝุ่นคุ้งรถวิ่งมาก็ฝุ่นคุ้งเลยไฟฟ้าก็ไม่มีต้องใช้ตะเกียงเวลากินข้าวก็นั่งล้อมวงปิดตะเกียงฝนตกแมงเม่ามาตอมตะเกียงดับเลยจะต้องกางมุ้งแล้วก็ไปนั่งกินข้าวในมุ้งถ้ามันงั้นกินไม่ได้เลยแมงเม่ามันมาตอมตะเกียงดับไม่ใช่แมงเม่าอย่างเดียวนะมันมีแมงกะแท้ด้วยนะแมงกะแท้มาพอมันมืดใช่ไหมมันก็ลงไปในข้าวเราก็ไม่เห็นตัวมันเล็กดำๆแล้วก็เปิบเข้าปากบ้วนทิ้งจะไม่ทันเนี่ย
เพราะว่ามันเหม็นมากเหม็นกระแทตัวเล็กๆเนี่ยมันก็มาตอนกลางคืนอันนี้ก็คือประสบการณ์ตอนเป็นเด็กวันนี้ยังนึกถึงว่าสมัยเป็นเด็กวัดก๋วยเตี๋ยวชามละ50 ตังค์อืมเพื่อนก็ชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่มีตังค์หรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ยืมก่อนอ่าเพื่อนเด็กวัดด้วยกันเนี่ยให้ยืมก่อนก็ไปกินกันคนละชามก๋วยเตี๋ยวชามละ50 ตังค์แล้วก็เวลามีพระบวชนาคเนี่ยเขาก็มีหวานทานก็เก็บเรียกว่าแย่งป้าต้องไปแย่งนะบางทีก็เข่าถลอกปอกเปิดหมดเลยกว่าจะได้สักสลึงนึงนะ50 ตังค์เนี่ยโอ้ยวันไหนได้บาทหนึ่งโอ้ดีใจพอมีนาคประบวชเขาก็จะเอาเหรียญสลึงเหรียญ50 ตังค์เหรียญบาทไม่มีละเหรียญบาทนี่ถือว่ามีราคามากมีแต่เหรียญสลึงก็50 ตังค์ที่เขาหวานเนี่ยอาจจะมีบ้างก็น้อยก็เก็บได้พอจะได้สลึง50 ตังค์ก็โอ้เขาถลอกปอกเปิดบนมือเหยียบมือกันได้มาก็เอามาใช้หนี้เพื่อนบางทีได้มา6 สลึงได้6 สลึงก็ใช้เพื่อนไป50 ตังค์ก็เลยอีก1 บาทก็เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวแต่ก็ไม่ได้กินทุกวันหนึ่งนะวันไหนมีข้าวกินก็ไม่ต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินวันไหนไม่มีก็ชวนกันไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มาแม่ค้าก็บอกว่าขอขึ้นราคาจาก50 ตังค์ก็เป็น3 สลึง3 สลึงก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก1 สลึงตอนนี้50 ตังค์กินไม่ได้แล้วต้องจ่ายเพิ่มอีก1 สลึงก็เลยเป็น3 สลึงชามมึงก็3 สลึงก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ละเพราะว่ามันขึ้นราคาถ้า2 ชามก็6 สลึง2 คนก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่ว่าเป็นลูกศิษย์วัดด้วยกันก็อยู่มาปัจจุบันนี้เราก็มานึกว่าครูบาอาจารย์เราก็ล่วงลับไปทีละคนของคนอ่าอุปชาอาจารย์หมดแล้วอาจารย์คนแรกก็อาจารย์มรณภาพต่อมาก็อุปชาที่ตอนบวชเป็นพระต่อมาก็อุปชาตอนบวชเป็นเนนจริงๆอุปชาเนนอุปชาพระนี่คนละองค์กันอุปชาที่บวชเป็นพระมรณภาพก่อนอุปชาที่บวชเป็นเนนมปีหลังแล้วก็มานึกถึงตอนที่เราเป็นเนนอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้คิดอะไรมากครับวันนึงก็ท่องหนังสืออย่างเดียวเป็นเนนไม่ได้คิดอะไรมากแต่เมื่อปัจจุบันเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยก็ล่วงลับดับขันไปหมดแล้วก็แทบจะไม่เหลือใครแล้วนะคนโน้นก็เดี๋ยวคนโน้นก็ตายเดี๋ยวคนนี้ก็ตายถ้ามาพิจารณาบอกคนเราเนี่ยนะชีวิตคนเรามันก็ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลยคนเราจะคิดมั้งไหมว่าได้เกิดมาเพื่ออะไรอืมเกิดมาแล้วก็แก่แล้วก็ตายบางคนก็เจ็บก่อนเจ็บแล้วก็ตายบางคนไม่เจ็บตายเลยก็มีอืมแต่ว่าถ้าจะพูดกันไปตามลำดับก็ต้องบอกว่าเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายอย่างเช่นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยที่ท่านไปออกประพาสป่าแล้วก็เห็นคนแก่
แล้วก็เห็นคนเจ็บเห็นคนตายแล้วก็เห็นสมณะเรียกว่าเทวทูตเขาเรียกเทวทูตจริงๆแล้วเขาบรรยายว่าที่เจ้าชายสิทธัตถะเห็นนั่นน่ะคือไม่ใช่คนแก่คนเจ็บคนตายเลยธรรมดาคือเป็นเทวดามาแสดงภาพให้เห็นว่าคนแก่อ่ะคนแก่แล้วเจ้าชายก็ไม่เคยเห็นก็ถามนายชนะว่านั่นใครอ่ะก็บอกว่าคนแก่คนแก่คือใครอ่ะเอ้าคนแล้วก็เกิดมาก็แก่ทั้งนั้นแหละอ้าวแล้วเราก็ต้องแก่เหรอบอกอ้าวก็ต้องแก่ทั้งนั้นแหละเสร็จแล้วก็ไปเห็นคนเจ็บอ้าวนั่นเขาเป็นไรอ่ะเขาเจ็บคนเจ็บคืออะไรอ่ะนายชนะบอกอ้าวคนไม่สบายครับแล้วเราก็ต้องเจ็บหรือต้องเจ็บทั้งนั้นแหละต่อไปก็ไปเห็นคนตายอ้าวนั่นใครอ่ะตายคนตายเป็นไรอ่ะอ้าวคนเกิดมาก็ต้องตายอย่างนั้นแหละให้เราก็ต้องตายหรือต้องตายหมดแหละโอ้ต่อไปก็ไปเห็นสมณะอ้าวแล้วนั่นใครอ่ะอ๋อสมณะสมณะคือใครอ่ะเขาบอกมัทนะก็มัทนะก็คือคนที่ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นไม่ต้องเจ็บไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายบอกแบบนี้ดีแบบนี้ดีก็เลยคิดเริ่มจะออกบวชแหละออกบวชทีนี้มาวิเคราะห์กันว่าทำไมเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทำไมมีความคิดแบบนี้อ่ะคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยสมัยนั้นอ่ะอย่าว่าแต่สมัยนั้นเลยสมัยนี้อีกก็ไม่มีคนคิดแบบนั้นหรอกผมว่าทำไมคนมันต้องมาแก่มาเจ็บมาตายเนี่ยถ้าสมณะเนี่ยเขาแสวงหาทำเครื่องหลุดพ้นเนี่ยแล้วแสดงว่าเครื่องหลุดพ้นมันมีดิมันมีไม่มีเขาจะแสวงหาเครื่องหลุดพ้นได้ไงอ่ะมันก็ต้องมีสิอ๋อแสดงว่ามันมีแล้วท่านก็ไปคิดเองว่าเวลามีเย็นเนี่ยเวลามีร้อนมันก็มีเย็นแก้มันมีมืดมันก็มีสว่างแก้เพราะนั้นมันมีเกิดในเมื่อมันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีทางแก้ดิอันนี้ความคิดของเจ้าชายสิทธัตถะนะคือนี่ทางแก้เนี่ยมันจะคืออะไรอ่ะความหลุดพ้นเนี่ยมันคืออะไรอย่างที่นายชนะว่าเนี่ยก็คิดว่าเราน่าจะแสวงหาทำเครื่องหลุดพ้นแหละแบบสมณะเนี่ยดีทำไมเขาถึงชอบใจสมณะก็เป็นเจ้าชายก็ดีอยู่แล้วนี่มีเจ้าหญิงยโสธราแล้วก็มีเอ่อพระโอรสชื่อว่าราหุลธรรมดาว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเอาพูดถึงเจ้าชายสิทธัตถะก็แล้วกันมีเป็นพ่อเป็นพ่อก็มีลูกอ่าก็คือราหุลแต่พอเขาแจ้งข่าวว่าพระเทวีเนี่ยประสูติพระโอรสแล้วท่านก็เลยอุทานออกมาว่าราหุลังชาตังท่านหมายความว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอท่านกำลังคิดว่าท่านกำลังจะออกบวชแสวงหาทำเครื่องพ้นทุกข์แล้วคนก็มาแจ้งว่าเอ่อโอรสประสูติแล้วท่านก็เลยอุทานว่าราหุลังชาตังบ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอไทยเห็นก็เข้าใจบอกว่าเข้าใจว่าอ๋อเจ้าชายให้ตั้งชื่อโอรสว่าราหุลแปลว่าบ่วงอ่ะจริงๆท่านไม่ได้ตั้งชื่อลูกขั้นรำพึงไปพูดในใจแค่บ่นพึมพำราหุลังชาตังบ่วงเกิดขึ้นแล้วหนอเราจะคิดจะออกบวชเนี่ยก็มีบ่วงคือลูกเนี่ยลูกก็คือบ่วงเนี่ยแล้วคนเคยที่มาแจ้งก็บอกว่าเจ้าชายตั้ง
ชื่อโอรสว่าราหุลคือแปลว่าบ่วงเขาก็เลยตั้งชื่อราชโอรสว่าราหุลซึ่งแปลว่าบ่วงคราวนี้อยู่ต่อมาท่านก็คิดตลอดว่าเราต้องออกบวชแหละออกบวชแล้วก็ผลที่สุดท่านก็ออกบวชอันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายกำลังว่าวิเคราะห์เรื่องที่ว่าทำไมเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยถึงได้มีความคิดแบบนั้นคนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นไม่รู้ว่าในทั้งปัจจุบันทั้งในอนาคตจะมีกี่คนที่คิดแบบนี้คิดที่ว่าเอาจะแสวงหาทำเครื่องพ้นทุกข์ดีกว่าไม่เอาแล้วทั้งที่ท่านก็เป็นเจ้าชายสะดวกสบายมีปราสาท3 ฤดูฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนก็ไปอยู่ปราสาทหลังหนึ่งฤดูร้อนก็ไปอยู่ปราสาทหลังหนึ่งฤดูหนาวก็ไปอยู่ปราสาทหลังหนึ่งที่มันมิดชิดเนี่ยลมเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยก็ทำให้อุ่นอะไรเงี้ยเนี่ยสะดวกสบายทุกอย่างมีอัครมเหสีมีพระชายาที่แสนจะงดงามอย่างพระนางยโสธรานี่แล้วก็มีพระโอรสอย่างพระราหุลนี่ก็น่าจะที่จะเพลิดเพลินกับสมบัติที่เป็นของนอกกายเนี่ยแต่ท่านหาได้คิดอย่างนั้นไหมเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าท่านถือกำเนิดมาเนี่ยเพื่อมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะเพราะว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่านแล้วท่านบำเพ็ญบารมีจากพระเวสสันดรเต็มบารมีท่านเต็มแล้วนั้นประสูติมาเนี่ยเป็นท่านี้ท่านต้องบรรลุแล้วมันก็คงถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องออกบวชเนี่ยเรียกว่าบุพเพกตปุญญาตาตักเตือนคนเราบางทีอยู่ดีๆก็เบื่อหน่ายไปงั้นนะบวชบางทีก็บวชตอนเด็กก็มีแต่ว่าบวชตอนเด็กนี่บางทีก็อาจจะมีเหตุผลบางอย่างว่าบวชเรียนหนังสือแต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่ออกบวชนี่มีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวคือแสวงหาธรรมเครื่องพ้นทุกข์ทำไมถึงอยากพ้นทุกข์มีทุกข์อะไรนักหนาเนี่ยเวลาคนเรามีทุกข์เนี่ยนะมันก็ตอบไม่ได้นะมันไม่น่าจะเชื่อนะว่าคนมันมีทุกข์ได้ยังไงทั้งที่ท่านเป็นเจ้าชายมันมีพร้อมทุกอย่างเนี่ยแล้วท่านทุกข์อะไรโยมเคยคิดบ้างไหมอันมีพร้อมทุกอย่างเนี่ยแล้วท่านจะมีทุกข์อะไรยศกุลบุตรเนี่ยก็เป็นลูกเศรษฐีถึงเวลาท่านก็เบื่อหน่ายที่นี้หมายถึงว่าเบื่อหน่ายในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยแล้วก็เป็นทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์เห็นสภาวะทุกข์เนี่ยมันเห็นทุกข์ภายในเนี่ยทุกข์ที่มันไม่เกี่ยวกับวัตถุภายนอกเช่นว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเนี่ยอารมณ์ภายนอกตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจทุกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกับเจ้าชายสิทธัตถะก็ดีกับยศกุลบุตรก็ดีมันเป็นทุกข์ที่เกิดทางใจไม่ใช่เกิดทางร่างกายทางร่างกายนี้ท่านสะดวกสบายอยู่แล้วท่านเป็นเจ้าชายจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยความสะดวกยศกุลบุตรท่านก็เป็นลูกเศรษฐีก็ไม่ต่างก็คือไม่น้อยหน้าอะไรกับเจ้าชายสิทธัตถะเท่าไหร่ล่ะแต่ท่านก็เบื่อหน่ายเวลาเบื่อหน่ายเนี่ยมันไม่อยากได้อะไรแหละ
รูปรูปสวยๆเคยเพลิดเพลินยินดีมันก็ไม่ได้เพลิดเพลินอะไรมันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นทางใจนะเรียกว่าทุกข์ทางใจทุกข์ที่เกิดจากการเบื่อหน่ายแล้วก็เรียกว่านิพพิทายานนิพพิทายานที่มีกำลังแก่กล้าอย่างเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนิพพิทายานเนี่ยเกิดกำลังแก่กล้าเลยไม่เอาแล้วราชสมบัติเนี่ยท่านเป็นบุตรคนโตแล้วก็บุตรคนโตบุตรต่อมาก็คือนันทะนี่ก็ลูกของพระชาบดีโคตมีแล้วพระชาบดีโคตมีเนี่ยก็มีลูกก็ไม่เลี้ยงลูกนะไปเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะส่วนลูกคู่กงของเองเนี่ยให้คนอื่นเลี้ยงพระนานางเนี่ยนะพระนานางประชาบดีโคตมีเนี่ยก็คือเลี้ยงลูกพี่สาวเพราะว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยไม่มีแม่แล้วแม่ก็เสียไปตั้งแต่อายุได้7 วันเนี่ยพระนานางเนี่ยประชาบดีโคตมีเนี่ยก็เลี้ยงเจ้าชายแทนพี่สาวก็ให้กินนมอะไรต่ออะไรส่วนลูกของตัวเองก็คือนันทะเนี่ยก็คงจะเกิดใกล้เคียงกันไม่เลี้ยงไปให้คนอื่นเลี้ยงแทนคือเขาทุ่มเทให้กับลูกพี่สาวอย่างสุดความสามารถเลยเพราะถ้าจะเลี้ยง2 คนเนี่ยเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะด้วยเลี้ยงนันทะด้วยเนี่ยก็เกรงว่าจะบกพร่องเพราะว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพูดกันตามตรงก็คือเป็นรัชทายาทนั่นเองเพราะว่าเป็นพระโอรสองค์โตนันทาก็เป็นน้องเกิดทีหลังก็ถือว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่เป็นราชทายาทก็ต้องเลี้ยงดูให้เรียกว่าไม่บกพร่องเลยทีเดียวเพราะงั้นจะเลี้ยงพร้อมกัน2 คนเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องบกพร่องทำให้เลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะนี่บกพร่องไปก็เลยกลัวว่าจะบกพร่องก็เลยให้เวลาทุ่มเทกับเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะอย่างสุดความสามารถลูกของเองก็เลยให้คนอื่นเลี้ยงไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าสุกุมารชาติโดยความหมายโดยภาษาเรียกเขาเรียกสุกุมารชาติเป็นคู่อ่อนละเอียดอ่อนนะไม่ลำบากเลยมือว่ามือไม่ให้จับโดนจอบโดนเสียมอะไรเลยแหละสุกุมารชาติมากเลยละเอียดอ่อนมากแต่ท่านก็มีความทุกข์เวลาเพราะฉะนั้นคนที่มีความทุกข์ในใจเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับภายนอกหรอกจะมาบอกว่าเออมีทรัพย์สินเงินทองมากมายทำไมมีความทุกข์อ่ะเพราะว่ามันทุกข์มันเกิดที่ใจเนี่ยวัตถุภายนอกมันไม่ใช่เรียกว่ามันไม่ตอบโจทย์มันไม่ใช่ขณะนั้นเวลานั้นมันไม่ใช่วัตถุภายนอกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการคือพ้นทุกข์เพราะงั้นเรียกว่าอารมณ์วัตถุกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะปะเล้าปะโลมหรือว่าครอบงำจิตใจได้เขาก็จะแสวงหาทำเครื่องพ้นทุกข์อย่างเดียวเราจึงออกบวชแล้วว่าออกบวชนี่ไม่ใช่สบายนะสมัยนั้นนะมันนึกถึงว่าตอนที่ทำเจ้าชายสิทธัตถะทำทุกขกิริยาอยู่6 ปีเนี่ยญาติโยมลองนึกถึงดูว่าคนที่เป็นเจ้าชายอยู่ในวังเนี่ยมีปราสาท3 ฤดูอยู่สบายเนี่ยแล้วก็มาออกบวชเนี่ยนุ่งผ้าเก่าๆแล้วก็ถึงเวลาก็ถือเขาเรียกว่ากระเบื้องกระเบื้องไปขอบิณฑบาตเนี่ยคนอินเดียสมัยนั้นเขาก็รู้ว่าถ้าถือกระเบื้องมาเดินเนี่ยก็คือว่าขออาหารเขาเรียกว่ากระเบื้อง
มันอาจจะเป็นกระเบื้องแตกๆหรือเป็นหม้อเป็นจานหรือภาชนะดินอะไรสักอย่างสำหรับขอเนี่ยก็เดินไปขอเขาก็ให้กินมื้อหนึ่งก็พอแล้วอิ่มแล้วก็ปฏิบัติธรรมต่อก็เนี่ยพอนึกถึงตอนเนี้ยเราก็เวลานึกถึงพระพุทธเจ้านะเวลาลำบากเราเป็นทุกข์เราท้อแท้เนี่ยเราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ฝ่ายจะตรัสรู้มาได้เนี่ยต้องบำเพ็ญบารมีมาเสียสงไขยกำไรแสนมหากัปชาติสุดท้ายของท่านกว่าจะท่านจะตรัสรู้ได้ก็ต้องบำเพ็ญทุกขกิริยามาตั้ง6 ปีอันลำบากแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเวลาหนาวอินเดียเนี่ยถ้าญาติโยมอยู่อเมริกาก็คงจะเข้าใจได้ดีว่าอินเดียกับอเมริกานี่ก็คงจะใกล้เคียงกันเวลาหนาวอเมริกาน่าจะหนาวกว่านะเพราะว่ามันมีหิมะอะไรมันก็เป็นบางที่อีกแหละอาจจะพูดถึงว่าอินเดียมันก็หนาวเนี่ยเวลาหน้าหนาวเนี่ยเวลาหน้าร้อนมันก็ร้อนมากเวลาหน้าหนาวก็หนาวมากอืมแล้วท่านก็ไม่มีผ้าห่มไม่มีอะไรก็มีนั่นแหละก็เหมือนกับผ้าห่มของนักบวชอ่ะก็มีผืนเดียวเนี่ยนุ่งผืนหนึ่งห่มผืนก็มีแค่นั้นอ่ะผ้าห่มของนักบวชอ่ะเขาก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยท่านก็แสวงหาจนค้นพบสัจธรรมตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ความคิดของท่านที่แสวงหาทำเครื่องพ้นทุกข์เนี่ยมันก็เป็นไปตามระบบนะคือตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเนี่ยเพราะว่ายังไงท่านก็คงจะต้องตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะเพราะว่าบำเพ็ญบารมีมาเต็มแล้วชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของท่านแล้วท่านก็ยังไงท่านก็ต้องตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่ากว่าจะเป็นตรัสรู้เนี่ยก็ต้องลำบากแทบจะเอาชีวิตไม่รอดอันนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็สอนว่าทุกสรรพสิ่งเนี่ยรูปนามขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงนะมันเป็นทุกข์นะแล้วก็มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนก็อย่างที่กล่าวตั้งแต่ตอนแรกว่าเรามาพิจารณาดูว่าเออคนเดี๋ยวคนนั้นก็ตายเดี๋ยวคนนี้ก็ตายนะเวลาเห็นคนตายเนี่ยเราก็นึกถึงว่าเราก็ตายเหมือนกันไม่เหลือแล้วตายหมดแหละไม่มีใครเหลือหรอกตายจนหมดแล้วรุ่นเก่าๆก็ตายกันไปรุ่นใหม่ๆก็เกิดใหม่มาอันนี้เวลาทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรใครจะเห็นความทุกข์บ้างทุกข์ในที่นี้หมายถึงทุกข์ที่มันเป็นสภาวะนะทุกข์ที่เป็นสภาวะเหมือนกับยาสากุลบุตรเนี่ยที่ท่านเบื่อหน่ายแล้วก็เขาเรียกว่าฟุ้งซ่านรำคาญใช่ว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเวลามันวุ่นวายมันขัดข้องเนี่ยมันจะวุ่นวายได้ยังไงก็เมื่อก่อนก็เพลิดเพลินยินดีอยู่ดีๆก็มาวุ่นวายขัดข้องขัดข้องเรื่องอะไรก็ตอบไม่ถูกไม่รู้ว่ามันขัดข้องอะไรอ่าขัดข้องอะไรขัดข้องเรื่องอะไรรู้แต่ว่ามันขัดข้องในใจคือใจมันไม่สบายมันหงุดหงิดรุ่นง่านมันหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไร
แล้ววุ่นวายมันวุ่นวายจากอะไร แล้วก็ขัดข้องมันขัดข้องอะไร ก็ไม่รู้ ก็รู้แต่ว่ามันวุ่นวายมันขัดข้อง แต่ไม่รู้ว่าไอ้เงื่อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนสาเหตุมันอยู่ตรงไหนอะวุ่นวายขัดข้องเนี่ยอย่างกับอุปติสสะกับโกริตะเป็นก็เป็นเพื่อนกันเขาเป็นลูกเศรษฐีทั้งคู่อยู่มาก็ไปดูเขาเล่นละครเขาก็เต้นอะไรไปตามเรื่องโดยปกติธรรมดาเนี่ยสองคนนี้ก็ไปไหนก็ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันก็เขาไปดูเต้นระบำลำฟ้อนอะไรไปโดยปกติธรรมดาเนี่ยก็ให้รางวัลชอบใจก็ให้รางวัลตบมือชอบใจหัวเราะชอบใจแต่วันนี้นั่งดูแล้วไม่ไม่สนุกเลยหรือไงไม่เพลิดเพลินไม่ชอบเหรอโกริตาเพื่อนกันเห็นสังเกตเห็นอุปติสสะวันนี้เป็นไรไม่สนุกเลยไม่ตบมือไม่ให้รางวัลไม่อะไรนั่งเฉยเดียวเป็นไรก็ถามวันนี้ดูไม่ค่อยจะสีหน้าไม่ดูดีไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เลยก็บอกโอ้เราเนี่ยมาดูหนังดูละครอยู่เนี่ยไม่เห็นมันมีสาระอะไรเลยยังไม่ถึง100 ปีก็ตายบอกเอ้าคิดได้ไงแล้วจะไงยังไงต่อบอกเราเอาออกบวชกันดีกว่าบอกว่ามาดูระคำลมฟ้อนนั่นระบำลมฟ้อนอันนี้ก็ไม่เห็นมันมีไปใช้สาระอะไรเลยไม่ถึง100 ปีก็ตายแล้วออกบวชดีกว่าบอกอ่ะเออก็ดีอืมก็แปลกนะโกริตานี่ก็เพื่อนกันนี่ก็พอเพื่อนพูดอย่างนั้นก็จริงอย่างที่ท่านว่าเนี่ยท่านจะบวชเหรอเออเอ้าบวชก็บวชนะเราก็บวชด้วยอืมผู้ชนก็ไปบวชอยู่ในสำนักของเรียกว่าปริพาชกก็เป็นนักบวชนอกศาสนาสมัยนั้นนะอยู่เรียกว่าอาจารย์สนชัยเรียกว่าเจ้าลัทธิบวชในแล้วก็พอแหวงหาพออยู่ในสำนักของอาจารย์สนชัยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่ตามที่เราต้องการมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดีแล้วก็ถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์สอนอะไรแล้วก็คำสอนของอาจารย์เนี่ยมันสิ้นสุดตรงไหนก็ไม่เห็นว่ามันจะสบายใจมันไม่เห็นไม่ได้ว่ามันจะปลอดโปร่งโล่งสบายอะไรตรงไหนเลยมันก็ไม่ใช่นะก็เลยแสวงหาต่อไปครั้นี้สองทหารนี้ก็บอกว่าถ้างั้นเราออกกันแยกกันเดินไปเรื่อยไปหาอาจารย์ที่ดีๆนะก็ทำกติกากันว่าถ้าใครเจออาจารย์ดีก็อย่าทิ้งกันนะบอกกันบ้างนะสองคนสองเพื่อนเนี่ยก็ทำกติกาต่างคนก็ต่างเดินออกไปหาอาจารย์ใหม่อืมก็เดินมาอุปติสสะก็ไปเจอพระอัฏฐชิซึ่งเป็น1 ใน 5ของปัญญวัคคีย์ท่านก็เป็นพระอรหันต์เลยแหละก็เดินบิณฑบาตสำรวมท่านเห็นเนี่ยกรรมนะองค์นี้นี่ดูสงบสำรวมแท้หน้าตาก็แจ่มใสน่าจะมีอะไรดีๆนะแต่ว่าท่านกำลังบิณฑบาตอยู่ก็จะเข้าไปถามปัญหาก็ยังไม่ใช่โอกาสจะเดินตามเดินแต่แล้วก็สะกดรอยตามมาเรื่อยท่านก็พอบิณฑบาตได้เลยก็ไปนั่งแต่จะฉันอุปติสสะก็ถวายน้ำล้างมือให้ท่านล้างมือเสร็จแล้วท่านก็ฉันเสร็จแล้วก็นั่งก็เริ่มถามเริ่มเริ่มสนทนาบอกว่าใบหน้าของท่าน
สงสัยนะดูท่านสงบเงียมน่าเลื่อมใสท่านบวชเฉพาะใครเป็นศาสนาของท่านแล้วก็ขอให้ท่านแสดงธรรมให้เราฟังสักหน่อยพระอาจารย์ชีก็บอกว่าเราเพิ่งบวชใหม่เราไม่ค่อยจะขออะไรที่ลึกซึ้งอะไรไม่ได้หรอกก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จริงๆท่านเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าท่านอาจจะเทศไม่เก่งอ่ะพระอาจารย์ชีอ่ะท่านเนี่ยเทศไม่เก่งท่านเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าท่านก็ถ่อมตัวไปงั้นเองท่านอาจจะเทศไม่เก่งด้วยแหละท่านก็เลยบอกว่าเราเพิ่งบวชใหม่ไม่ค่อยจะลึกซึ้งเท่าไหร่ในคำสอนของพระพุทธเจ้านะอุปติสสะก็บอกว่าจะกล่าวน้อยหรือกล่าวมากก็กล่าวสักหน่อยนี่ส่วนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราเองพระอาจารย์ชิท่านก็กล่าวเยธรรมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตอาหะก็กะทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตกล่าวเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นจริงๆคาถานี่มีสี่แบบเนี่ยคาถานี่มีสี่แบบแต่ท่านกล่าวว่าเยธรรมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตอาหะนี่ท่านกล่าวไปแค่สองบาทกล่าวได้แค่ครึ่งคาถาอุปติสสะบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยแล้วท่านก็กล่าวต่อว่าเตสัญจะโยนิโรโทเอวังวาทีมหาสมโนไอ้อาจจะความหมายก็คือหมายความว่าทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านี้ความดับใดมีอยู่เตสัญจะโยนิโรโทความดับแห่งธรรมเหล่านั้นมีอยู่เตสัญจะโยนิโรโทความดับแห่งธรรมเหล่านั้นมีอยู่เอวังวาทีมหาสมโนมหาสมณะมีปกติอย่างนี้ท่านก็กล่าวหนึ่งคาถาสี่บทอันที่ทั้งใจอธิบายว่าอุปติสสะบรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่2 บาทครึ่งคาถากล่าวแค่ครึ่งคาถาเนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบันแหละอาจารย์อธิบายว่าท่านให้บาทที่3และบาทที่4จบลงขณะที่ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วพระอาสชิกกล่าวบาทที่3และบาทที่4เนี่ยอุปติสสะเป็นพระโสดาบันแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทำไมพระอัฏฐชิเนี่ยกล่าวแค่ครึ่งคาถากันนั่นเองอุปติสสะก็บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วคืออุปติสสะนี่ก็คือภาษาริบุตรเนี่ยท่านมีปัญญามากมีปัญญารองจากพระพุทธเจ้านั่นนะพอพระอาสชิกกล่าวครึ่งคาถากันนั่นนะทำเราใดเกิดแต่เหตุเนี่ยตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นน่ะท่านเข้าใจความหมายที่เหลือเหมือนกับว่าท่านเป็นบุคคลประเภทที่1ก็คืออุคติตันยูกล่าวเพียงแค่หัวข้อ
ก็สามารถบรรลุธรรมได้ แล้วเนื้อความที่เหลือท่านเข้าใจเนื้อความที่เหลืออธิบายก็คือทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุหมายความว่าทุกข์ทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุเนี่ยคือทุกข์อริยสัจพระอัสสชิเนี่ยแสดงทุกขอริยสัจแล้วก็ต่อไปก็คือพระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นหมายความว่าพระอัสสชิกล่าวสมุทัยอริยสัจท่านกล่าวทุกข์ก่อนทุกข์คือผลแล้วก็สมุทัยคือเหตุท่านกล่าวผลก่อนแล้วก็สาวไปหาเหตุทุกข์ทำเราใดเกิดแต่เหตุนั่นคือทุกขสมุทัยเป็นผลพระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นนั่นคือสมุทัยคือเหตุพอตัดทุกขสมุทัยแล้วก็ทุกขอริยสัจแล้วก็ตัดสมุทัยอริยสัจพระอาจชิตตัดทุกอริยสัจและสมุทัยอริยสัจทุกเป็นเหตุทุกเป็นผลสมุทัยเป็นเหตุเพราะว่าทุกมันเกิดแต่เหตุนั่นแหละสมุทัยมันเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์พอกล่าวทุกขอริยสัจและสมุทัยอริยสัจอุปติสสะเข้าใจถึงนิโรธและมรรคญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทำไมยังคนเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ไหมทำไมจะรู้ท่านกล่าวทุกข์แล้วก็กล่าวสมุทัยเนี่ยอุปติสสะเข้าใจไปถึงนิโรธและมรรคเพราะว่าท่านเป็นอกคติตัญญูท่านมีปัญญามากก็คือเป็นมีปัญญารองจากพระพุทธเจ้าคำสอนที่พระอัสสชิกล่าวเพียงแค่2 บาทยังกล่าวไม่ครบมึงคาถาเลยท่านบรรลุแล้วเพราะท่านเป็นอุคติตัญญูมันมีปัญญามากท่านก็บรรลุอธิบายบาทที่3เตสัญจะโยนิโรโธความดับแห่งธรรมเหล่านั้นมีอยู่บาทที่4ว่าเอวังวาทีมหาสมโนแล้วมรรคอยู่ตรงไหนสมัยเรียนแปลบาลีเขาก็บอกว่าเฮ้คาถาเนี่ยพระอัสสชิแสดงอริยสัจสี่เราก็เข้าใจว่าทำเหล่าใดเกิดแต่เหตุคือทุกขอริยสัจเข้าใจได้พระตถาคตตัดเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นคือสมุทัยเข้าใจได้เตสัญจะโยนิโรโธความดับแห่งธรรมเหล่านั้นมีอยู่เข้าใจได้เอวังวาทีมหาสมโนมหาสมณะมีปกติตัดอย่างนี้แล้วมรรคหายไปไหนอยู่ตรงไหนมรรคขนาดกล่าวครบคาถาแล้วนะยังปกติคนธรรมดาเราเนี่ยก็เห็นแค่3กล่าวจบคาถาแล้วนะก็เห็นแค่3ขนาดอุปติสสานี้กล่าวแค่ครึ่งคาถาแค่2 บาทนึงก็ตัดจะรู้เป็นพระโสดาบันแล้วคนปกติธรรมดาอย่างเราเนี่ยกล่าวจบคาถาเนี่ย4 บาทแล้ว
ไม่เข้าใจเข้าใจก็เข้าใจเพียงแค่ผิวเผินแล้วถามว่ามรรคอยู่ตรงไหนญาติโยมสาธุชนนะเนี่ยเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพต้องไปขยายต่อนะต้องไปดูต้องไปดูอรรถกถาต่อว่าเอ๊ะอาจารย์แล้วมรรคอยู่ตรงไหนอ่ะก็เห็นแค่สามเท่านั้นเองก็เห็นแค่ทุกข์ทุกข์เข้าใจได้สมุทัยเข้าใจได้นิโรธเข้าใจได้แล้วมรรคอยู่ตรงไหนก็ต้องไปดูอธิบายขยายความอรรถกถาต่อก็ได้ความว่าคำว่ามรรคอยู่ในนิโรโธอธิบายต่อว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อกล่าวสิ่งหนึ่งแล้วก็เป็นอันกล่าวธรรมที่เป็นของคู่กันซึ่งไม่ได้กล่าวนี่เป็นนัยยะที่หนึ่งบอกว่ามรรคอยู่ตรงไหนมรรคก็คืออยู่ในนิโรโธนัยยะที่หนึ่งคือเมื่อทำกล่าวทำอย่างหนึ่งแล้วคำที่เหลือที่ไม่ได้กล่าวก็เป็นอันกล่าวด้วยเพราะเมื่อถึงกล่าวถึงนิโรธแล้วก็หมายถึงว่ากล่าวถึงมรรคด้วยนี่นัยยะที่หนึ่งยังไม่พออธิบายแค่นี้ยังไม่พอไม่เห็นตัวต้องอธิบายศัพท์ยกศัพท์มาอธิบายตั้งวิเคราะห์ว่าคำว่านิโรโธเตสัญจะโยนิโรโธเตสัญจะโยนิโรโธเตสัญจะโยนิโรโธนะ7 คำหายไปคำหนึ่งแต่ไม่เป็นไรประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นคราวนี้คำว่ามรรคอยู่ตรงไหนอยู่ในนิโรโธประเด็นที่หนึ่งอธิบายว่าเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถึงนิโรธความหมายที่เหลือก็คือมรรคนิโรธก็คู่กับมรรคเพราะมรรคเป็นผลมรรคเป็นนิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุเมื่อกล่าวถึงนิโรธก็เป็นอันกล่าวถึงมรรคด้วยเพราะมรรคเป็นเหตุให้เกิดผลนิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุเมื่อกล่าวถึงผลก็หมายถึงว่ากล่าวถึงเหตุด้วยก็คือเมื่อกล่าวถึงนิโรธก็เป็นอันกล่าวถึงมรรคด้วยอธิบายแค่นี้ไม่พอเพราะว่าไม่เห็นตัวต้องยกศัพท์บาลีมาตั้งวิเคราะห์บทว่าเตสัญจะโยนิโรโธเตสัญจะโยนิโรโธหมายความว่านิโรโธจักนิโรธุปาโยจักนิโรโธญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เรียนบาลีคงจะเข้าใจในรูปวิเคราะห์ว่าศัพท์หนึ่งมี2 ความหมายเมื่อมารวมกันแล้วลบไปศัพท์หนึ่งเหลือศัพท์เดียวเขาอธิบายว่าบทว่าเตสัญจะโยนิโรโธหมายความว่าเตสัญจะโย
นิโรโธแล้วก็นิโรธุปายโยจาตินิโรโธหมายความว่าความดับแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยแล้วก็นิโรธุปายโยจะอุบายแห่งความดับแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยชื่อว่านิโรโธเพราะฉะนั้นคำว่านิโรโธหมายถึงความดับด้วยอุบายเข้าถึงความดับด้วยแห่งธรรมเหล่านั้นญาติโยมเข้าใจหรือยังมาถึงตอนนี้เข้าใจหรือยังว่าอ๋อคำว่ามรรคมันรวมอยู่ในนิโรโธเพราะว่าเขาอธิบายว่าคำว่านิโรโธหมายถึงความดับด้วยอุบายเข้าถึงความดับด้วยชื่อว่านิโรโธเมื่อกล่าวคำว่านิโรโธจึงหมายความว่าความดับด้วยอุบายเข้าถึงความดับด้วยหมายถึงเมื่อกล่าวถึงนิโรโธก็คือความดับด้วยอุบายเข้าถึงแห่งความดับแห่งธรรมเหล่านั้นด้วยมีอยู่ก็ครบแล้วนั่นแหละก็คือนะมันอยู่ในนิโรโธรวมอยู่ในนิโรโธในนิโรโธอธิบายแบบนี้เข้าใจได้มีศัพท์ปรากฏให้เห็นบอกอ๋อถึงมังอ้อแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าคำว่านิโรโธหมายความว่าความดับด้วยอุบายเข้าถึงความดับด้วยแห่งธรรมเหล่านั้นมีอยู่กว่าจะรู้เรื่องได้เข้าไปกันถึงไหนแล้วอุปติสสะบรรลุเป็นพระโสดาบันไปถึงไหนถึงไหนแหละเรายังไม่เข้าใจเลยขนาดบอกว่านิโรโธยังบอกว่ามรรคหายไปไหนบอกว่ามรรคอยู่ในนิโรโธมันจะอยู่ได้ยังไงไม่เข้าใจท่านก็ต้องอธิบายว่าโอ้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านัยยะที่หนึ่งหมายความว่าเมื่อกล่าวคำหนึ่งแล้วคำที่เหลือที่เป็นคู่กันอย่างนิโรธมรรคเนี่ยทำเพราะว่านิโรธเป็นผลมรรคเป็นเหตุเมื่อกล่าวถึงผลเป็นก็เป็นอันกล่าวถึงเหตุด้วยนี่นัยยะที่หนึ่งเท่านั้นยังไม่พอเขาต้องตั้งศัพท์วิเคราะห์ออกมาว่าบทว่านิโรโธเนี่ยสำเร็จรูปมาจากวิเคราะห์หมายความว่าความดับด้วยอุบายเข้าถึงความดับด้วยชื่อว่านิโรโธเข้าใจแจ่มแจ้งเลยอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าลึกละเอียดอ่อนทุกขุมคัมภีรภาพถ้าศึกษากันเพียงแค่ผิวเผินไม่ไม่เข้าใจบางคนไม่เข้าใจก็ยังอธิบายผิดอีกอันเนี้ยก็ต้องศึกษาให้มันห่องแท้เรารักที่จะเรียนรักที่จะศึกษารักที่จะพัฒนาตนเราก็ต้องศึกษาให้ลึกซึ้งให้เข้าใจให้เข้าถึงพัฒนาจึงเข้าใจในเรื่องนั้นๆธรรมะของพระเจ้าต้องฟังบ่อยๆฟังไม่เข้าใจต้องไปหาคำอธิบายศึกษาพิจารณาด้วยตนเองก่อนเมื่อไม่เข้าใจจึงไปถามผู้รู้ไม่ใช่ว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็ถามอันครูบาอาจารย์นึงบอกว่าคิดแล้วหรือยังที่ถามเนี่ยคิดแล้วหรือยังไปคิดแล้วหรือยังคิดแล้วแต่คิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ออกพระอาจารย์จะบอก
แต่ต้องไปคิดก่อนไปคิดก่อนสงสัยแล้วไปคิดก่อนพิจารณาก่อนคิดไม่ออกถึงหาอาจารย์ในบรรดาที่บอกว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องไม่ถามอะไรที่มันบางทีถามไปอาจารย์สวนกลับมาถามได้ไงปัญหาเนี่ยมันเอาเถอะถ้าคิดไม่ออกคิดไม่ได้จริงๆพระอาจารย์จะตอบนะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายธรรมะในบรรดาทุกวันเนี่ยเราเห็นทุกสรรพสิ่งเกิดดับเนี่ยพิจารณาเนี่ยต้องฝึกพิจารณาเห็นเนี่ยต้องพิจารณาโอ้คุณนะเจ็บมันก็ตายนะมันไม่มีรูปหนังกันให้อะไรมันไม่มีอะไรเป็นสาระเหลือเกินมันแก่นสารมันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะเข้าถึงธรรมะของพระเจ้าเอาประเภทแบบไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ตายทำได้ไหมสนใจไหมอยากจะหลุดพ้นไหมบางคนก็บอกว่าคือมันก็ดีอยู่แล้วนะก็เพลิดเพลินดินดีไปแสดงว่ายังไม่ยังไม่เกิดนิพพิทาเนี่ยยังไม่เกิดเบื่อหน่ายยังเพลิดเพลินยินดีอะไรกับประรูปเสียงกินรสโผฏฐัพพะอะไรก็มันก็เป็นจำนวนมากแต่คนที่คิดแบบเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยคิดแสวงหาทำเครื่องหลุดพ้นคิดแบบอุปติสสะโกริตะเนี่ยคิดแบบยะตากลบุตรเนี่ยมันก็มีคนแบบนี้ก็มีเยอะนะแต่สมัยนั้นก็คำสั่งสอนของพระเจ้านี่ก็ฟังพระพุทธเจ้าโดยตรงก็บรรลุกันไปเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฟังคธรรมะจากพระพุทธเจ้าโดยตรงหรือว่าไม่ได้ฟังจากครูบาอาจารย์ที่เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งหรือแม้กระทั่งตัวเราเองคุณธรรมภูมิธรรมก็ยังไม่เพียงพอที่จะเข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้งขนาดนั้นก็ต้องบำรุงบ่มเพาะกันต่อไปสังสมบัติต้องมันสังสมพิจารณาต้องใส่ใจอย่างมนสิการโรตินะทำไว้ในใจโดยบ่ายเยียบขายพิจารณาธรรมะวิจยะเรียกว่าวิจัยธรรมเห็นธรรมะอะไรธรรมมาวิจัยต้องคิดว่ามันคืออะไร แล้วมันจะเป็นยังไงแล้วพอคิดปุ๊บมันก็ความคิดมันก็จะพัฒนามันก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆลึกลงไปเอ่อก็จะเห็นสภาวะที่มันมันเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็เห็นกันธรรมดาเนี่ยเห็นเหมือนกันเราก็เห็นคนอื่นก็เห็นแต่เราเห็นอะไรเราเห็นอะไรมองไปเนี่ยเราเห็นอะไรคนอื่นเห็นอะไรท่านเห็นเหมือนเราไหมอย่างนี้ต้นท่านเห็นอะไรก็พิจารณาไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมเห็นธรรมะเห็นธรรมะยังไงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเห็นไหมถ้าเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่เที่ยงก็พอเห็นได้นะว่ามันไม่เที่ยงนะมันเกิดแก่เจ็บตายมันก็ไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์นะก็เป็นทุกข์อยู่นะก็พอเห็นอยู่นะแต่ว่าอนัตตาเนี่ยมันยังไงนะอนัตตาก็ต้องคิดให้มันลึกลงไปอีกว่าไม่เที่ยงก็เพราะว่ามันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาเป็นทุกข์ก็คือมันทนยากอนัตตาเขาบอกว่า
ไม่เที่ยงความเกิดขึ้นต่อเนื่องกันเรียกว่าสันตติคือความเกิดขึ้นต่อเนื่องกันปิดบังอนิจจังการผัดเปลี่ยนอิริยาบถปิดบังทุกขังเรานั่งอยู่เนี่ยเราเคลื่อนไหวอิริยาบถเนี่ยเราจะไม่เห็นทุกข์ถ้าเรานั่งนิ่งๆแบบไม่เคลื่อนไหวนะเราจะเห็นว่ามันทุกข์เกิดขึ้นนี่เราบอกว่าก็คืออิริยาบถปิดแบ่งทุกข์คณะสัญญาปิดบังอนิจจังสัญญาคือความเห็นว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนปิดบังอนัตติเราจะเห็นว่าคณะสัญญามันแยกออกเป็นยังไงคณะสัญญาคือมหาพูดทั้งสี่เนี่ยก็คือรูปนามกันห้าของเราเนี่ยเรียกว่ามหาพูดเนี่ยแล้วก็เขาอธิบายต่อว่ามหาพูดก็คือธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยรวมเป็นรูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยเรียกว่ามหาพูดแล้วมหาพูดเนี่ยก็หลอกลวงเราสัตว์ด้วยรูปพันธ์สันฐานที่น่าใคร่น่าพอใจญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเขาอธิบายไว้ในวิสุทธิมรรคและวิสุทธิมรรคท่านก็จะมีที่อื่นอีกท่านจะเอามาจากที่อื่นในปฏิสัมภิธามรรคก็มีหลายที่แต่อ้างวิสุทธิมรรคเพราะว่าเราอ่านแล้วก็ไปดูคำอธิบายมาจากวิสุทธิมรรคเราก็เลยเอาวิสุทธิมรรคท่านอธิบายว่ามหาพูดคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมประชุมกันเป็นรูปนามกันทั้งนี้หลอกลวงเราสัตว์ด้วยรูปพันธ์สันฐานที่น่าใคร่น่าพอใจจึงเป็นนันทิราคะในธรรมจักรที่ท่านตรัสว่านันทิราคะสหคตาตัตตราพินันทินีความเพลิดเพลินยินดีในราคะนันทิราคะความเพลิดเพลินนันทิแปลว่าความเพลิดเพลินยินดีราคะนันทิราคะความเพลิดเพลินยินดีในความกำหนดยินดีพอใจในรูปนามขันธ์ห้าก็เลยตัตราพินันทินีเป็นความเพลิดเพลินยินดีในภพหนึ่งนี่เป็นกามตัณหภวตัณหาวิภวตัณหาก็คือนันทิราคะตัตราพินันทินีความเพลิดเพลินยินดีในความในชีวิตก็คือความเพลิดเพลินยินดีพอใจตัตราหมายในภพนั้นตัตราโยพเวความเพลิดเพลินยินดีในภพนั้นเป็นกามตัณหาเรียกว่าตัณหาก็แยกเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัตราพินันทินีเนี่ยก็คือความเพลิดเพลินยินดีในแล้วก็เป็นความยินดีพอใจในภพนั้นก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละก็คือวัฏสงสารเพราะว่าตัณหามันเป็นอย่างเหนียวมันเป็นเชือกผูกล่ามเราไว้ไม่ให้หลุดพ้นออกไปจากวัฏสงสารญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการบรรยายธรรมในวันนี้ก็พอสมสมัยได้เวลาขออำนวยไว้ใจให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีเจตนาเป็นกุศลเข้ามาฟังธรรมบรรยายในวันนี้หวังว่าคงจะนำไปพิจารณาอะไรได้บ้างสิ่งอันบรรน้อยก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคือยุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเถิด